เงี้ยครับเหมาะกับปลาช่อนนะครับลองดูจุดยางครับเฮ้ยกวนแล้วก็ไม่ล่ะตามออกมาเป็นคลื่นเลยเจอสูตรจับตัวเริ่มเลยตัวดิแล้วก็หลุดไม่ว่าสายแม่งคนเดียวเส็งสาดหลอกล่อจนได้
อ้ตัวเล็กตัวใหญ่อยู่เอาจนได้ครับกัดหยดยางครับต้องปล่อยเจ๊กทำตัวใหญ่หลุดไปตัวเส็งเลย ได้ผลครับหยดยางแก้คันนะครับเจิกไปเจิกมาช่อนแบนนะครับวันนี้ขอเก็บทำเค็มนะครับก็จะเอาปลาไปฝากเขานะครับก็ทำเค็มนะครับโอเคฝากไว้ด้วยครับหยดยางแก้คันครับสุดยอดมากครับ